ไฟครับยกให้เบิ่งดูแหละโอ้ยพี่น้องเอ้ยมากินได้บักเมาครับหมดบักหลายบักเมาหลายคักอีหลีเด้อผู้ใดสนใจก็มาที่ร้านน้องสว่างการเกษตรนะครับเด้อบักเมาหลายมีขายครับ เฮ็ดแก้วให้พร้อมมาบักเมาใหญ่ครับโมเมนธรรมดาเดี๋ยวครับเฮ็ดแล้วเดี๋ยวสิเฮ็ดแก้วมาแล้วเดี๋ยวสิเอาใส่ถ้วยให้เบิ่งเดี๋ยวสิขายถ้วยละ20 บาทครับทีมงานหัวไฟเฮาจัดการบักเมาครับตอนนี้มีแต่เสียบเถอะวะนี่จะหมากอย่างโอ้หมดดำมันไปเห็นห้างใช่ปะโคตรเยอะว่ะมาหูดใส่พี่เลยมาหูดใส่น้ำเลยบัดนี้พอแล้วล่ะหูดใส่น้ำเลยมันอยู่ใบมันแล้วไอ้ขนาดตัวนะหูดมาหูดลงใส่อันนี้เลยบาทที่นี่กระเทียมแก้วมาใส่ครับบาทนี้เอามาหลายพวกนี้เลยหูดลงเลยแล้วก็เขาค่อยเลือกใส่อันนั้นเลยหูดเลยเดี๋ยวขวัญมันออกขวัญเชียวนะบ่เบ้ยหมักเมาใหญ่ครับกูละเห็ดแก้วมาดีๆบ้างดิแสบไรบอกเมียเลยนะแสบไรขนาดนั้นอันนี้ต่างแลบๆหัวไฟนี่ก็เขาไล่ออกจากโรงเรียนแล้วบ่ไปโรงเรียนหลายมือแล้วครับเมียนครับผมก็วางแค่นั้นติดหอนะครับยกออกว่าจะสอบพอออกไหมครับแก้วนี่มือไหนนอนแล้วโอ้มาแล้วบ่บอกคนส่งแก้วด้วยครับสิแบบส่งแก้วครับนี่โอ้โหอันที่แม่พอไฟมันเป็นอย่างคืออันผมปกหนาบ่เข้าใจเนี่ยมันเป็นแบบใดนี่บ่เข้าใจเทียนใดนี่เนี่ยคือยังครับบักอันหัวไฟนี่กับผมปกหนาจังแม่ยังสไตล์เกาหลีเก่ามันคือนาฬิกาดีแต่ว่าบักนั้นมาทีมงานหัวไฟมากินบักเมาเอาเฮ็ดไปด้วยทีเราบักนี้ก็ได้มาครับมาทำมาเร็วมาครับมากำลังท่องมาเร็วหมดขวดเลยมาครับมามาเด้ออยู่หน้าร้านโน้นสว่างการเกษตรเด้อพอดีแล้วเฮ็ดช่วงไว้ถ้วยละ20 บาทครับต้องการมาด่วนเลยเด้อกูอยู่ในบ้านนะอยากกินมาด่วนเลยครับมามื้อนี้บ่ได้ออกล่าอีหยังหรอกครับออกล่าบักเมานี่แหละแซ่บๆกินสมตอนเที่ยงครับอยู่หน้าบ้านนี่นะครับกับทีมงานหัวไฟโอ้สมปากกันลองดอกด้วยโอ้มันกินสุภาพโพดสุภาพกับส่วนหนึ่งเราลองมึงตัวลูกพี่บอสนั่นก็เหมือนกันก็ดีเนาะมันกินได้มันเห็นมากตอบไม่ตอบไม่มาตอบมาของสัตว์ได้ป่ะมาเลยครับมาโอ้โหสัตว์เอาเป็นผัวเลยวะมาเนี่ยทำมาสดลองมึงกินเป็นแซ่บโอ้พี่นั่งขันทั่วหายมันได้อยู่ดอกแต่กับสีซ่าแน่แล้วมาขาดสภาพคล่องแล้วเนาะมีแต่สีลมละลายตัวหมุนเงินบ่ท่านทั้งเมียเหรียญพร้อมแล้วครับเมียแกเหรียญลุงวลีเนี่ยครับพวกผมเคยดิวสินค้ามันอยู่มันเอือดผมดิวแต่กับผัวเพื่อนเด้กับเฮียแต่ว่าผู้ยิ่งผมว่ารู้จักเพราะว่าเพื่อนรู้จักกับเฮียเหมือนกันว่ามองเพื่อนแนะนำผมในแบบสินค้านั้นผมเลยว่าโอ้ยบ่แล้วครับเอือดโอนเงินไปแล้วส่วนของเขาสิได้บ่านี่บ่เอาเลยผมบ่ดิวน้ำเล่าเลยคือเอาเงินพวกนี้ไปหมุนให้ผู้นั้นเนาะจับไปจะมาเนาะส่วนผมสิได้ปุ๋ยเป็นเดือนคุณเขาสั่งไปปกติผมสั่งอย่างหนาโรงงานนี่พอถึงอาทิตย์เขามาหอด
สร้างจากนี่ได้เป็นเดือนเนาะโว้ยไปเที่ยวเงินเฮาไปหมุนเป็น8รอบพุ่นเนาะครับครับบ่แม่นแต่ไม่ใช่บ่ บัก บ่ อา แม่ ตอน ม นะรถคันนี้บ่แม่น มึงร้อยเด็ดตะกบมาใส่บ่ แม่นบ่ บักแท้ กลัวผู้ใดเอาหมักตะกบลงมาใส่บ่ เป็นร้าน สะเด้อ โอ้ โอ้อยู่ใต้ต้นหมักตะกบมันปัดเฮ็ดเส้นครับ นี่มันจะเป็นร้าน โอ้ยหนูมากเดียวกันเนาะปากกาทีละนี่กว่าเรื่องมานี่ ไอ้ต้อมผมเห็นอยู่ บ่ อายุมันยืนยิ้มยืนกึ้มยังวะ มาเด้อถ้วยละ20 บาทครับมาเด้อเอาซ้ำนี่แหละครับสำหรับคลิปทีมงานหัวไฟเฮา